ซื้อไหนดูดิเอาดิเอานี่นี่เอานี่นี่เลยนะ มีความเป็นพรีเมียมย่ำแล้วก็มองเสียงฝนที่โปรยปลาย ในรอบปี64แล้วก็มีมื้อนี่แหละที่ฝนตก ไม่ได้สูบน้ำใส่มันแล้ว ตกแรงมากเลยถ้ามีลูกเห็นตกที่หน้าอบจ